ถังไปรถถังRPM 10,000ไปรถถังออกถ้าไม่เบรกไว้มันวิ่งอ่ะอัตราเร่งตอบสนองเป็นไงไม่ถ้าเราไม่อยู่ไม่เวลาเราเร่งอะรอบเวลา กลัวฝุ่นมันเข้าตัวนี้ฝุ่นมันเยอะนะเฮ้ยเดี๋ยวนะสีหมดเลยใช่ไหมมันวิ่งไปซื้อได้ป่ะเอายี่ห้ออื่นเดี๋ยวมั้งนะน้องเอาสีดูว่าสีแดงมันใช้สีอะไรอ่ะเอาไปยังสีกันสนิมหมดก็ได้มั้งเดี๋ยวหรือไหวไหม2 กระป๋องเอาเลิกดูว่าสีแดงใช้ยี่ห้ออะไร